อัปเดตสภาพอากาศพื้นที่ฝนตกเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนวันที่20 เมษายน2569ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาช่วงบ่ายที่ผ่านมามีฝนตกแถวภาคตะวันออกและภาคอีสานทั้งนครราชสีมาทั้งไปทางขอนแก่นโดยเฉพาะทั้งภาคตะวันออกจันทร์ยองสระแก้วแถวนั้นชนบุรีมีฝนตกปลิวกลุ่มใหญ่พื้นที่สีเหลืองสีส้มแล้วก็ภาคใต้ทางชุมพรจวบคีรีขันธ์ก็มีฝนตกพื้นสีเหลืองสีแดงอาจจะมีพายุฤดูร้อนลมกระโชกแห้งลูกเห็บตกได้บางพื้นที่พี่น้องบางพื้นที่บางหมู่บ้านบางอำเภอ